วิโรจน์ตั้งปริมณฑลนะครับกรรมการบริหารของบริษัท TYK Glass จำกัดก็เป็นบริษัททำเกี่ยวกับธุรกิจของกระจกครับกลุ่มลูกค้าหลักของเราจริงๆ2กลุ่มนี้เป็น2กลุ่มที่ใหญ่มากก็คือกระจกตกแต่งภายในนะครับกลุ่มนี้ก็จะเป็นกลุ่มที่เน้นความสวยงามกลุ่มที่2ก็คือกระจก Exterior ก็คือกระจกสำหรับงานอาคารพูดง่ายๆว่าถ้าเป็นกระจกแผ่นเรียบเนี่ยเราก็จะมีตลาดค่อนข้างครบพูดถึงระบบดั้งเดิมสมัยก่อนเลยเนี่ยตั้งแต่ผมเป็นเด็กเลยก็คือระบบเขียนบินเขียนอะไรอย่างนี้นะครับเริ่มมีพวกซอฟต์แวร์นะครับซอฟต์แวร์ระบบบัญชีแล้วก็พยายามที่จะใช้ไอ้ซอฟต์แวร์ระบบบัญชีเนี่ยมาบริหารจัดการแล้วก็อาจจะมีคัสตอมมันเพื่อที่จะมาใช้งานในส่วนของงานผลิตด้วยแต่พูดจริงๆว่ามันก็ไม่ตอบโจทย์ทั้งหมดเพราะนั้นมันก็จะมีหลายซอฟต์แวร์มากนะครับก็พอเราเริ่มขยายมาเราก็จะมีการเพิ่มในส่วนของโปรแกรมใหม่ๆที่เฉพาะทางเนี่ยหลายๆอันเข้าไปเพนพอยต์ต้นๆเลยนะครับเอาอันดับหนึ่งที่ผมนึกได้เลยก็คือการทำข้อมูลซ้ำซ้อนพอเราจะจัดการเรื่องของการผลิตเราก็ไปซื้อซอฟต์แวร์ผลิตมาแล้วก็ implement มันเพนพอยต์ใหญ่ๆก็คือมันไม่เชื่อมต่อกันทำให้หลายๆอันที่เราเพิ่มเข้ามาเนี่ยเราต้องไป copy ข้อมูลไปวางตรงนั้นตรงนี้เอาไปใส่เพิ่มอะไรอย่างเงี้ยครับก็ทำให้มันค่อนข้างเสียเวลาในการที่จะทำหลายๆซอฟต์แวร์ที่มันไม่ต่อเนื่องกันเพราะนั้นการที่จะใช้ทุกๆตัวอันนั้นขาดมาเติมหามาเติมอะไรอย่างเงี้ยมันเริ่มไม่ใช่ละเราก็เลยมองหาว่ามันคงต้องหาอะไรที่มันเป็นโซลูชันที่ครอบคลุมนะครับซึ่งหนึ่งในที่เรามองโอดูเลยก็คือว่าแน่นอนเป็นซอฟต์แวร์ที่อินเตอร์ราคาจับต้องได้หลักๆอีกอันหนึ่งคือการที่มันเป็น Open Source ที่คัสตอมค่อนข้างได้เยอะมันมี API ที่แข็งแกร่งเพราะนั้นเนี่ยอนาคตถ้าเรามีอะไรขาดเนี่ยเราสามารถลดการคีย์ข้อมูลที่ซ้ำซ้อนได้แน่นอนจากการที่ส่ง API เข้าออกOdoo ตอบโจทย์ครับเพราะว่าเป็นโปรแกรมที่เราลดไปหลายโปรแกรมเลยคือต้องบอกว่าเดี๋ยวนี้การมีข้อมูลเป็นแอสเซทที่สำคัญที่สุดขององค์กรแล้วก็การคิวรี่ข้อมูลที่มันแบบได้หลายมิตินะครับมันช่วยได้มากในการที่จะนำมา lead decision ในการที่จะปรับเปลี่ยนกลยุทธ์ขององค์กรอะไรต่างๆเพราะนั้นเนี่ยอันนึงที่ช่วยเราได้มากเลยก็คือว่าพอเราเริ่มใช้ Odoo แล้วนะครับเราเริ่มที่จะสามารถที่จะดึงข้อมูลสำคัญเนี่ยออกมาเป็นข้อมูลช่วยในการตัดสินใจนะครับช่วยลดขั้นตอนและเวลาในการทำงานลงไปได้พอสมควรทำไมถึงเลือก Cybernetic ผมก็คุยหลายเจ้านะครับจริงๆแล้วเอาจริงๆการหา Odoo Partner หรือว่าคนที่จะมา implement ระบบให้เรามันเหมือนหาคู่แต่งงานแหละหนึ่งคือคุยรู้เรื่องถ้าสมมุติว่าเราคุยกันเรารู้สึกว่าเราคุยภาษาที่มันค่อนข้างเข้าใจกันได้อะไรอย่างเงี้ยมันคลิกอย่างเงี้ยอิมเพรสชั่นแรกที่คุยก็ทีมงานค่อนข้างครบอันนี้ก็หลักๆที่เป็นเหตุผลที่สุดท้ายแล้วเราได้เลือก C+เราก็มาช่วย implement ตัวระบบค่ะให้ข้อมูลทุกอย่างเนี่ยสามารถซิงก์กันอยู่ในระบบเดียวนะคะไม่ว่าจะเป็นข้อมูลด้านงานขายค่ะการจัดซื้อต่างๆ inventory ต่างๆค่ะให้ผู้บริหารเนี่ยสามารถที่จะดูข้อมูลแดชบอร์ดได้แบบเรียลไทม์ทั้งหมดค่ะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพนะคะในการผลิตแล้วก็สามารถที่จะลดต้นทุนในส่วนของค่าแรงค่าใช้จ่ายต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นได้ด้วยค่ะการหา ERP ครั้งหนึ่งเราก็คงไม่ได้เปลี่ยน ERP กันบ่อยๆถ้าจะมองหาก็คงต้องมองหาซอฟต์แวร์ที่ใช่สำหรับเรานะครับแล้วมองไปยาวๆว่าเราต้องอยู่กับมันอีกไม่ใช่5ปี7ปีนะเป็น10ปี20ปีต่อเนื่องไปสำคัญมากเลยก็ต้องหาบริษัทที่ค่อนข้างมีความมั่นคงนะครับมีความเชื่อถือได้มีคนใช้พอสมควรแล้วก็ดูในความพร้อมของบริษัทว่าเขามีความพร้อมที่จะพัฒนาแล้วก็มีความสามารถที่จะตอบโจทย์เราได้หรือเปล่านะครับก็จบในที่นี้หมายความว่าคิดว่าน่าจะอยู่ไปได้นานๆนะครับ